ไฟนะคะปานกลางค่ะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะเอาเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วสำหรับคนรักสุขภาพและคนทานคีโตทุกคนนะคะซึ่งจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะคะและทำง่ายใช้เวลารวดเร็วค่ะกับไก่ก้อนหมูเส้นคีโตค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะช่องแช่วุ้นเส้นก่อนนะคะประมาณ15นาทีค่ะหลังจากนั้นเอาไปตัดให้สั้นที่สุดค่ะแล้วเรามาเตรียมในส่วนของพริกไทยกันค่ะตามด้วยรากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะตำให้เข้ากันจนละเอียดเลยนะคะห้ามมีความหยาบเลยนะจะใช้เนื้อไก่บดค่ะใส่ลงไปค่ะตามด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะตามด้วยน้ำมันหอยคีโตค่ะซีอิ๊วขาวคีโตจ้าและไข่1ฟองตามด้วยวีกูเต้นค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะค่อยๆคนนะคะคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะคนได้สักครู่ใส่เส้นที่เตรียมไว้คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะหลังจากนั้นใส่นะคะในส่วนของต้นหอมซอยนะคะใส่ลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากันนำไปทอดนะคะหลักการทอดก็คือเราจะต้องตั้งกระทะนะคะโดยที่น้ำมันมะพร้าวร้อนนะคะหลังจากนั้นหรี่ไฟกลางค่ะเราเริ่มทอดกันค่ะไฟนะคะปานกลางถึงละไฟนะคะเราจะใช้ไฟปานกลางค่ะใช่ไหมคะเราจะทอดในน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อจะเอาน้ำมันเข้าร่างกายกันนะคะเหลืองขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามานะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะกับเมนูไก่ก้อนวุ้นเส้นคีโตค่ะเป็นเมนูทำง่ายๆนะคะสามารถทำทานได้ในวันหยุดหรือวันธรรมดาก็ได้นะคะสำหรับคนรักสุขภาพและคนที่ชอบทานคีโตทุกคนช่วยลดน้ำหนักได้ดีแน่นอนค่ะเพราะได้โปรตีนเต็มๆมาจากเนื้ออกไก่นั่นเองค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ